ผมก็ต้องขอกล่าวไปด้วยครับผมมันจะมันเกมเปสเมนเจอร์นะครับผมก็เปิดกันเลยเป็นส่วนๆเนี่ยเปสเมนเจอร์เนี่ยคลิปอยู่อยู่ครับผมมากดเลยจะได้ตัวอะไรกดดิเคนเย็ดเวลัตติต่อสัญญาเลยมีของให้ดูเฮ้ยคุยเหรอไม่ใช่โอ้ยอย่าจับซิปอย่างนี้นี่ว่าคุยเนี่ยโปเกมอนโปเกมอนคุยแต่ตัวมา หัวมายงกูอีกแล้วกูตลอดนี่ดิกูมีอะไรให้ไม่มึงใส่หวยแล้วกูเห็นนะใส่กูดูแม่งต่อเนี่ยมีแต่แม่งใส่หัวเฮ้ยนี่ไงมีอีกแพ็กว่ะมีอีกแพ็กว่ะมีอีกแพ็กว่ะปล่อยไปโอ้กิมิเนฟเอ็นสเกลเลยนี่เดี๋ยวมึงดูนี่นะแฮกสเกลพัสลองดิอุ้ยวิชานินจาเบาแถวนี้วะดูกดดิแคนกดดิครับผม3แพ็กนะครับโอ้ย3ตัวนี่ใครวะเอมโบโลไอ้สัตว์กูเกลียด